ที่พบที่นี่คือคนมีบุญมั้งครับเคยมีบุญเก่าเคยมีบุญร่วมกันก็เลยได้มาเจอครับคนหลายคนไม่มีบุญร่วมกันก็เลยไม่ได้มาเจอที่นี่ที่เรามาเจอกันเพราะว่าชาติก่อนเราเคยรู้จักกันมาก่อนเคยมีวิบากร่วมกันมาก่อนใช่ครับสำหรับข้างนอกเขาให้จดจ่ออยู่กับหนังสือครับมีเกรด4เป็นตัวรับรองว่าคุณฉลาดแต่ว่าโรงเรียนข้างในผมรู้สึกว่าแค่คุณซื่อสัตย์สุจริตทำเป็นคนดีก็เป็นตัวชี้วัดแล้วครับว่าคุณจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมคนจะเข้ามาหาศาสนาพุทธก็ต่อเมื่อเขามีความทุกข์เขาต้องทุกข์ก่อนครับเขาถึงจะเข้าวัดมาวัดก็ไม่ได้ไปชักจูงอะไรมากครับก็จะพูดเรื่องความจริงให้ฟังว่าโลกจริงๆมันเป็นยังไงเมื่อเขาเข้าใจเขาก็จะมาหาเราเองครับคือพวกผมเป็นคนมีบุญมาก่อนก็เลยได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วความจริงของโลกนี้คืออะไรสัจธรรมจริงๆคืออะไรพวกผมเป็นพวกมีบุญมั้งกับคนข้างนอกคือพวกที่ไม่มีบุญก็เลยไม่ได้มารู้ความจริงไม่ได้มารู้สัจธรรมว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วเรารู้ได้ไงว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงก็ตามศรัทธาครับในปีพุทธศักราช 2535 ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการศึกษาจากการศึกษานอกโรงเรียนมาเป็นการจัดตั้งโรงเรียนแบบเอกชนตามมาตรา 15 วงเล็บ 3 ประเภทการศึกษาสงเคราะห์สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกโรงเรียนสัมมาสิกขานี่เป็นความดำริเป็นความคิดของพ่อครูสมณโพธิลักษณ์ที่เป็นผู้นำชาวอโศกเป็นการศึกษาบุญนิยมซึ่งนักเรียนจะต้องมาอยู่ประจำไม่เก็บค่าเล่าเรียนใดๆทั้งสิ้นมาอยู่กินฟรีหมดปรัชญาของโรงเรียนก็คือศีลเด่นเป็นงานและก็ฌานวิชาศีลเด่นในที่นี้หมายถึงนักเรียนเนี่ยต้องรักษาศีลอย่างน้อยศีล 5ได้อย่างข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องมากินมังสวิรัติด้วยค่าสมการเองมีค่าทั้งหมดเท่าไหร่บอกแม่การสอนของที่นี่นะคะก็คือครูเนี่ยเขาจะสอนรายบุคคลเลยนะคะพอสอนเป็นโจทย์เสร็จแล้วเอามาถามเป็นรายบุคคลก็คนไหนที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาหลบไปก็ ดึงกันเข้ามาค่ะมีสอนเดี่ยวรายบุคคลด้วยไม่ได้ก็ต้องถือว่าเป็นวิชาหลักค่ะถ้าสอบตกต้องทำชั้นที่จริงๆแล้วเราไม่ได้เข้มขนาดนั้นหรอกแต่ว่าบอกไว้ จะได้ไม่มีใครตกของเราเด็กเนี่ยจะไม่กลัวตกวิชาการเท่าไหร่เขารู้ว่าถึงแม้ว่าเขาตกวิชาการนะเขาก็ซ่อมได้ครูก็จะสอนจนกว่าเขาจะเข้าใจแล้วก็ซ่อมได้แต่ที่ซ่อมไม่ได้คือตกศีลค่ะถ้าใครแบบตกศีลขาดเนี้ยค่ะก็ต้องบางทีอาจจะต้องอยู่โรงเรียนเราไม่ได้เลยเพราะว่าเราใช้ศีลเป็นหลักเราต้องการเป็นที่พึ่งของสังคมและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราเป็นสังคมของชุมชนที่พึ่งตัวเองอาหารผลิตเองเสื้อผ้าผลิตเองแล้วก็อุปกรณ์การเรียนก็มีทุน15เรียนฟรีจากรัฐบาลอนุเคราะห์โรงเรียนเราด้วยหนังสือเรียนก็ฟรีอุปกรณ์การเรียนก็ฟรีเป็นโรงเรียนสงเคราะห์เหมือนกับว่าจะเป็นเด็กยากจนแต่ว่าข้างในจริงๆแล้วไม่ใช่เด็กยากจนแต่เป็นเด็กที่มีโอกาสโรงเรียนเราเหมือนโรงเรียนเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ไม่มีที่เรียนน่ะมาอยู่ที่นี่ได้สบายเลยไม่ต้องเสียเงินสักบาทโรงเรียนช่วยหมดทุกอย่างคือไม่ต้องเสียจริงเลยมาแต่ตัวจริงๆได้เลยค่ะเฮ้ยเจ๊ฟ้าแล้วม.1 ปีนี้เข้าได้กี่คนนะ16คนชาย7หญิง9อ่ะเยอะกว่ารุ่นพวกเราอีกเนาะใช่นาตูนแต่งตัวน้องเสร็จหรือยังโอเคเรียบร้อยแล้วโอ้โหแต่งตัวสวยกันทุกคนเลยนะเนี่ยหนูก็ว่างั้นแหละพี่ใส่ชุดนี้แล้วหนูรู้สึกภูมิใจมากกว่าจะผ่านต้อง2 ค่ายเนี่ยทั้งเหนื่อยทั้งลำบากสุดๆเลยพี่คะหนูว่าเข้ามาได้แล้วคงสบายกว่านี้นะคะค่ายที่น้องเจอมา2 ค่ายนั่นน่ะถือว่ายังจิ๊บจ้อยอยู่นะถ้าน้องเข้ามาเป็นนักเรียนสัมมาสิกขาจริงๆน้องก็คงจะหนักกว่านั้นเยอะนะพี่อยู่ที่นี่มา3
ปี พี่ก็มีประสบการณ์มาเยอะ พี่ก็จะเล่าให้ฟังนะ นุ่งผ้าถุงยาวๆหน้าไม่ขาวนวลใหญ่ใส่เสื้อชาวนาชาวไร่แบบไทย โรงเรียนนี้ผมรู้สึกว่าสอนหลายอย่างมากครับก็สอนเกี่ยวกับความรับผิดชอบของตัวเองครับผมหรือสอนความรับผิดชอบต่อสังคมครับว่าเรามีหน้าที่จัดการบริหารหรืออะไรสิ่งไหนครับผมตื่นมาต้องเก็บพับผ้าห่มครับหรือล้างถ้วยอะไรแบบนี้ครับผมเพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็รู้สึกว่าจะชอบโทรศัพท์มากกว่าชอบหนังสือครับ เขาไม่ได้ห้ามใส่นะครับพี่แต่ว่ามันเป็นเหมือนชุดเครื่องแบบสมาสิกขาครับพี่เพราะว่าชุดเนี้ยมันจะต้องไม่มีรองเท้าครับก็ตอนทำงานแบบทำงานที่มีหินมีน้ำก็ใส่ได้ครับพี่หรือว่าเท้าเป็นแผลก็ใส่ได้ครับเขาก็ไม่ได้เข่งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับ ในวัดนี้ไม่มีให้เล่นโทรศัพท์ครับผมเขายึดถือว่าโทรศัพท์เป็นสิ่งที่ทำให้เย้ายวนออกลู่ออกทางครับผมอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องที่ต้องผ่านการยอมรับจากผู้ใหญ่บางท่านครับต้องผ่านจากความรับผิดชอบของผู้ใหญ่ด้วยครับผม มันจะมีช่วงเวลาว่างที่แบบเราอยากค้นหาความรู้ครับพี่ก็แบบก็ต้องขอเข้าห้องคอมนะครับอะไรประมาณนี้ครับ พี่รู้จักช่องไกจินไหมคะใช่หนูชอบดูมากเลยค่ะเขาก็ให้ดูเพราะว่าให้เราศึกษาว่าแบบเหมือนดูเป็นตัวอย่างอะค่ะในการทำงานก็ที่คิดไว้ก็อยากเรียนต่อนิเทศค่ะแล้วก็มีอันนึงก็เป็นบริหารแต่ว่าที่นี่ก็มีเหมือนแบบบุญนิยมทีวีค่ะมันเป็นเหมือนอีกหนึ่งฐานงานให้เราได้ฝึกเกี่ยวกับพวกเทคนิคพวกทางภาพได้พอเรียนรู้มาบ้างแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีตรงนี้ค่ะแต่ท่านเองก็คงเข้าใจค่ะว่าเราไม่ได้ดูเพื่อเสพนะแต่เราดูเพื่อศึกษาเพื่อพัฒนาตัวเองส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ากิจวัตรมันมีตารางแบบเป๊ะดูวิดีโอดูหนังเนี่ยที่เราจะบอกนะเราต้องคัดเลือกนะไม่ใช่ให้ดูเองแล้วดูแล้วก็ต้องมีสมณะมีครูคอยดูแลมันจะไม่ไปในทางโหดร้ายมากไม่ไปในทางในกามหรือจะเป็นเรื่องราวเป็นอะไรที่ทางโลกก็จะให้เขาเรียนรู้เพราะว่าการที่เรากำหนดให้เขาดูเนี่ยก็ต้องเลือกนะเห็นความในตัวต้องการตัวเองแล้วจัดการกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไรมันเป็นการเพิ่มกิเลสให้เขาไงแต่ถามว่าปิดกั้นไหมเราปิดแน่เลยปิดไม่ให้เขาเพิ่มสิ่งเหล่านั้นมาส่วนเรื่องการเอาออกเนี่ยการล้างออกมันต้องล้างออกไงถ้าไม่ล้างมันก็ยังอยู่กับเราตลอดพอโตขึ้นเราก็ค่อยๆมาล้างเขาทีละนิดมาครั้งแรกต้องปิดกั้นแน่นอนเลยแต่ปิดกั้นก็ให้เขาเรียนรู้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นครูเราท่านหนึ่งค่ะ ไปแล้วก็ค่ะแล้วทานข้าวน้องๆทานข้าวกันแล้วยังเดี๋ยวจะพาไปศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารค่ะคืออยากให้น้องรู้องค์ประกอบว่าคือโอเคว่าศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชาแต่ว่าอยากจะให้ดูบริบทว่าเขาอยู่กันอย่างไรเนี่ยมันจะมีต้นไม้พูดได้ก้อนหินพูดได้อยู่ที่ไหนก็ตรงเนี้ยตรงไหนก็เหมือนสอนธรรมะไปด้วยนะคะด้านล่างนั้นจะเป็นศาลาฉันเป็นที่เรามารวมกันทานอาหารเราไปดูกันไหมเด็กก็ทานอาหารแล้วก็จะเปิดสารคดีต่างๆให้เด็กดูนะคะสารคดีทุกอย่างค่ะเช่นว่าข้างนอกตอนนี้มีข่าวอะไรเด็กที่นี่จะฝึกงานและฝึกเรื่องของศีลเรื่องของหลายๆอย่างด้วยเรื่องของคุณธรรมเพราะฉะนั้นโปรแกรมจะเต็มพอสมควรเขาจะไม่ค่อยขอมากแต่ครูก็จะให้ใช่สมมุติว่ามีการรีวิวเพลงยามเย็นในบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 9ก็จะมาให้เด็กดูเด็กเขาก็จะอินหรือว่าเพลงรากไทยที่โรงเรียนอื่นเขามีการรำเพลงรากไทยซึ่งมันไพเราะแล้วก็
ให้รักประเทศชาติอะไรเนี่ยก็จะมาให้ดูเด็กเขาก็จะครีเอทนะท่าทางอะไรที่ว่าเวลาเขาไปแสดงที่ไหน เด็กของเรานี่ก็จะเราก็จะให้โอกาสเด็กที่จะไปฝึกประกวดอะไรด้วยนะคะ เชิญค่ะเราไปกันไปเชิญอันนี้ก็มีภาพพ่อครูนะคะมีภาพท่านเจ้าคุณนอท่านพุทธทาสเป็นอาจารย์มั่นนะคะอันนี้ค่ะก็เป็นพระอริยะที่ว่าเราก็เคารพให้ความเคารพนะคะไอเดียโรงเรียนมาจากครูที่นี่ค่ะชื่อครูหินชนวนเขาเป็นครูแล้วเขาก็มาปฏิบัติธรรมแบบนี้เหมือนพยาบาลลาออกมาเนี่ยแนวคิดตอนนั้นเราก็มาดูว่าเราปฏิบัติธรรมกันมาเรามาหนุ่มสาวละแล้วก็มีคนแก่ละแล้วถ้าพวกเราแก่ไปล่ะพ่อครูเผยแพร่ธรรมะไปกับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเราเป็นลูกพ่อครูไงเราก็จะเผยแพร่ธรรมะกับเด็กๆก็ไปขออนุญาตพ่อครูขออนุญาตทำโรงเรียนเขาก็พากันไปอบรมครูกศน.กันเรียนกศน.ได้ปีเดียวก็ทำโรงเรียนดีกว่าก็จดทะเบียนเป็นโรงเรียนเลยชื่อโรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของการต่อยอดศาสนาก็คือสอนเด็กให้มีคุณธรรมสอนให้เด็กเป็นลูกหลานของชาวอโศกที่ครูเขามาสอนเด็กเขามีพลังตรงนี้สอนให้เด็กเป็นคนที่มีความดีต้องอดทนอาจารย์บางท่านเนี่ยอายุ70 กว่าปีละจุดมุ่งหมายเราคือรับใช้สังคมฝึกอบรมตนเองให้เป็นคนดีก็คือเป้าหมายมี2 อย่างก็คือสังคมด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยคืออันนี้เราแน่ใจว่าสิ่งเนี้ยที่พระเจ้าสอนเนี่ยถูกต้องแล้วถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบนี้มันถูกต้องที่สุดแล้วแต่ว่าเขาจะรับได้แค่ไหนเอาไปทำได้แค่ไหนคันสารนังคัจฉามิ พ่อครูได้กล่าวถึงการชุมนุมของกปปส.ครั้งนี้ว่าเป็นการชุมนุมที่วิเศษวิสุทธิวิสิทธิ์ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและหลักสากลเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมีจำนวนคนเข้าร่วมหลายล้านคนทำลายทุกสถิติการชุมนุมและยาวนานถึง292 วันสำหรับกปท.และ289 วันสำหรับกองทัพธรรมสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมฤทธิ์ที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้อบรมฝึกฝนให้แก่ชาวอโศกแต่ก่อนโรงเรียนเราเนี่ยมีนักเรียนเป็น200 คนนะฮะสมัยนานมาละมันมีเหตุการณ์เมืองทำให้เด็กลดช่วงพันธมิตรใช่คนไหนที่เป็นพันธมิตรก็ยังอยู่แดนก็เอาลูกออก มันเป็นเรื่องของการแบ่งเลยคือตอนนั้นเขาก็รักทักษิณมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเอาลูกออกไปแยกเลยว่าที่นี่เป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยพอสักพักหนึ่งตอนนี้ก็มาละคนที่สีแดงก็ทยอยเข้าท่านต้องการจะให้สมัครสมานสามัคคีกันไม่ได้เกี่ยวกับสีอะไรเลยแต่บางอย่างมันก็ต้องพูดแล้วมันบางอย่างมันต้องเลือกมันต้องคลุมเครือไม่ได้ก็เราเข้าใจบริบทของโรงเรียนก็ไม่มีปัญหาพระเจ้าบอกว่าเมื่อผ่านไป 2,500 ปีจะถือกำเนิดพระโพธิสัตว์ขึ้นมา2 พระองค์ครับเพราะเขาบอกว่าหลังจากผ่านมาครึ่งหนึ่งโลกก็จะเริ่มเข้าสู่กลิยุคคือทุกคนจะเริ่มเห็นแก่ตัวแล้วมันก็จริงครับตอนนี้เห็นได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นแก่ตัว คนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผู้บริหารคนนี้จะพาประเทศไปในทางที่ผิดแต่ก็เห็นด้วยกับความคิดของเขาเพียงเพราะว่าเขาให้เงินท่านเป็นโพธิสัตว์องค์ที่2ท่านบอกว่าท่านเกิดมาเพื่อยืดพระพุทธศาสนาอายุ 5,000 ปีก็เห็นได้ชัดว่าท่านก็สร้างชุมชนสร้างสังคมที่อบรมกันด้วยจริยธรรมคุณธรรมศีล 5 ศีล 8พวกนี้ครับ
ก็ใช้หลักของพระพุทธเจ้า มาสอนให้ผู้คนฝึกฝนหรือปฏิบัติตัวเองในทางที่ถูกต้องครับ ตอนนี้เหมือนพ่อครูมาปลูกฝังอะไรไว้แล้วนะพอท่านกลับมาอีกท่านเป็นฆราวาสท่านมีอำนาจพอที่จะส่งเสริมพวกเราได้บารมีที่ท่านสร้างไว้ในชาตินี้ แล้วพวกเราเองก็เป็นจุดหนึ่งที่เริ่มจุดประกายไว้ทั่วๆแล้วพ่อครูกลับมาเนี่ยท่านจะไม่เป็นนักบวชแล้วเพราะนักบวชทำอะไรไม่ได้ถ้ามีพลังมีอำนาจที่จะช่วยคนทั้งประเทศเนี่ยช่วยได้เพราะฉะนั้นการเมืองเหนือโลกเนี่ยที่จะช่วยคนได้แล้วคิดว่ามันจะเล็กไหมมันก็ต้องขยายขึ้นไปเพราะเราเลือกแต่คนดีเข้ามาทำงานเพราะฉะนั้นใครเห็นดีด้วยก็มาช่วยกันเนาะตอนวันหนึ่งผมเข้ามาผมก็รู้สึกงงกับคำว่าคนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามัญสร้างอาวุธผมก็งงทำไมคนฉลาดต้องสร้างอาหารด้วยผมก็ไปถามครูเขาบอกว่าที่เราสร้างอาหารเองเนี่ยเพราะว่าสมัยนี้อาหารเป็นพิษแล้วก็วันหนึ่งที่เกิดสงครามเนี่ยเงินมันจะเฟ้อใช่ไหมครับแล้วก็เงินเนี่ยจะไม่มีค่าอาหารจะมีค่ามากกว่าเงินครับผมก็เลยเข้าใจแล้วครับตรงนี้ครับอนาคตผมก็รู้สึกว่ามนุษย์เราก็ไม่แน่นอนครับมีเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาครับผมก็รู้สึกว่าผมจะเรียนให้มากขึ้นครับแล้วก็ตั้งใจเรียนครับไม่ทะเลทลายครับก็รู้สึกว่าถ้าผมจะหาเงินเนี่ยผมจะไม่ทุจริตแล้วก็ไม่คอร์รัปชันครับแล้วก็จะพยายามซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นครับถ้าเรียนต่อสายอาชีพก็ว่าจะไปต่อเรื่องการตลาดครับพี่เพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบตัวเลขอยู่แล้วพี่แล้วก็ชอบเรื่องการเงินด้วยพี่ผมก็รู้สึกว่ามันขัดแย้งนะครับพี่แต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็ยังไม่พร้อมแบบเป็นชาวอโศกแบบยังไม่อยากเข้าวัดอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยไม่ค่อยครับผมคุยกับเด็กสมัยเนี่ยล้างสมองมันได้ง่ายซะเมื่อไหร่ล่ะนะถามคุณเคยล้างสมองลูกคุณได้ไหมอ่ะใครล้างสมองใครได้มั่งยิ่งเด็กสมัยนี้ยุคนี้เขาไม่เรามีแต่เขาจะมาล้างเราอ่ะเด็กเก่งจะตายช่วงที่พอครูมาใหม่ๆเนี่ยหนุ่มสาวนี่เข้ามาเยอะเลยแต่พอนานไปไอ้วิบากที่เคยร่วมกันมาแต่อดีตชาติเนี่ยมันก็อาจจะเหลือน้อยแล้วตอนนี้ก็เหมือนก็เราก็ตามหาญาติที่เคยติดตามกันมาเกิดร่วมกันมาตั้งแต่ปางไหนแต่ท่านตอนนี้ท่านมันเหมือนมาตามหาใช่ไหมคนที่เคยตามท่านมาก็ตามมาเหมือนกับเด็กๆตอนนี้มันก็เหมือนเขาอยู่ห่างแถวมากตอนนี้พ่อครูไปแล้วเราก็ต้องช่วยน้องๆที่ยังอยู่ห่างไกลที่เพิ่งตามมาแต่ถามว่ามันจะมีเยอะเหมือนก่อนไหมก็คงไม่เยอะมันก็เป็นอะไรที่ถามว่าหนักหนาไหมมันก็หนักอยู่พอสมควรนะถ้าถามว่าเราจะน้อยลงไหมมาว่าไม่น้อยหรอกเนาะมันก็จะแผ่กระจายออกไปเรื่อยๆถามว่าอโศกจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมคะเพราะครูเคยพูดกับพวกเรานะคะแล้วเราก็จำเสมอว่าอโศกก็คือตัวเราก็คืออโศกอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเป็นคนดีจิตวิญญาณเราต้องดีเสียสละต้องเสียสละให้จริงเพราะเราขัดเกลาได้มันจะเป็นพลังมันเป็นรัศมีที่มันอบอุ้มโลกได้กว่าคนจะเข้าใจอโศกครูคิดว่าพ่อครูให้500 ปีนะคือกว่าคนจะเข้าใจอะค่ะบางคนเข้าใจแต่ไม่กล้าเข้ามาแต่ชาวอโศกส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจะคิดถึงคือเขาคิดถึงแต่ตัวเองทำยังไงจะพ้นทุกข์ทำไงจะเป็นอรหันต์คนอโศกจะคิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะช่วยหมู่กลุ่มได้มากน้อยขนาดไหนพาทำอะไรก็ไปเพราะว่าส่วนอื่นเราควบคุมไม่ได้ค่ะอาจจะเป็นชะตาของโลกของแต่ละคนเราคุมไม่ได้ค่ะ